จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อลูกเขยสุดซ่าต้องมาปะทะคารมเดือดกับพ่อตาหน้าโหดที่มีหนวดดำเข้มเป็นอาวุธข่มขวัญงานนี้บ้านแทบแตกเพราะฝีปากที่ไม่มีใครยอมใครแต่ความฮากำลังจะบังเกิดเมื่อไอ้ลูกเขยตัวแสบดันไปล่วงรู้ความลับระดับชาติที่ซ่อนอยู่ใต้หนวดของพ่อตาเขาความลับที่ว่าคืออะไรและศึกครั้งนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วไปฟังนิทานด้วยกันนะครับณตลาดนัดชุมชนที่แสนคึกคักเต็มไปด้วยเสียงจอแจของชาวบ้านท่ามกลางบรรยากาศวุ่นวายปนสนุกสนานมีร้านอาหารตามสั่งที่ลูกค้าต่อคิวกันยาวเหยียดไม่ใช่แค่เพราะรสมืออร่อยเท่านั้นแต่เป็นเพราะลีลาเรียกลูกค้าสุดเย้ายวนกวนประสาทของไอ้ต้นขาซ่าประจำหมู่บ้านผู้รับหน้าที่เป็นลูกมือหยิบจับและยิงมุกตลกเรียกเสียงฮาครื่นเคียงข้างกับมะลิภรรยาสาวคนสวยผู้เปรียบเสมือนดอกไม้งามประจำตลาดที่กำลังง่วนอยู่กับการผัดกับข้าวด้วยรอยยิ้มทั้งสองช่วยกันทำมาหากินอย่างขมักเขม้นเป็นภาพคู่รักที่ใครผ่านมาเห็นก็อดอมยิ้มตามไม่ได้แต่ทว่ากว่าที่ความรักของต้นและมะลิจะลงเอยเป็นครอบครัวเดียวกันได้ถ้าย้อนเวลากลับไปตำนานการตามจีบดอกฟ้าของไอ้ต้นนั้นเป็นที่เลื่องลือเขาต้องใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองนานนับปีและที่สำคัญที่สุดคือการฝ่าด่านอรหันต์ของลุงเพิ่มพ่อตาผู้บังเกิดเกล้าของมะลิชายผู้ขึ้นชื่อเรื่องหวงลูกสาวแบบสุดโต่งลุงเพิ่มมีเอกลักษณ์คมขวัญศัตรูหัวใจทุกคนนั่นคือหนวดทรงพลังเส้นดกดำที่ถูกจัดทรงเป๊ะปังแผ่สยายเหนือริมฝีปากเมื่อบวกกับใบหน้านิ่งขรึมตลอดเวลาแค่กระแอมไอเบาๆหรือขยับหนวดนิดเดียวก็ทำเอาหนุ่มๆที่หวังจะมาเด็ดดอกฟ้าต่างวิ่งหนีหางจุกตูดถึงกระนั้นแม้ลุงเพิ่มจะสวมบทบาทพ่อตาจอมโหดหน้าตาดุดันน่ากลัวแต่ลึกๆภายใต้หน้ากากชายชาตรีลุงเพิ่มก็เป็นเพียงพ่อที่รักและห่วงใยอย่างสุดหัวใจเมื่อได้เห็นถึงความพยายามและความจริงใจที่ต้นมีต่อมะลิอย่างสม่ำเสมอไม่ว่าจะถูกด่าทออย่างไรก็ไม่เคยถอยหนีในที่สุดกำแพงน้ำแข็งในใจของลุงเพิ่มใจอ่อนเปิดทางให้ไอ้ต้นเข้ามาดูแลหัวใจมะลิและยอมให้ไอ้ลูกเขยตัวแสบย้ายเข้ามาอยู่ใช้ชีวิตใต้หลังคาเดียวกันการได้เข้ามาอยู่ในบ้านของพ่อตาลูกเขยทุกคนคงต้องเกรงอกเกรงใจแต่กฎข้อนี้ใช้ไม่ได้กับคนอย่างไอ้ต้นด้วยนิสัยส่วนตัวที่เป็นคนร่าเริงเกินเบอร์สนุกสนานเฮฮาไอ้ต้นจึงมักทำตัวสบายๆสไตล์คนกวนอวยชอบแย่และหาเรื่องหยอกล้อคนในบ้านไปเรื่อยโดยเฉพาะกับลุงเพิ่มพ่อตาจอมตึงไอ้ต้นมักจะขยันหาเรื่องมาปะทะคารมยั่วโมโหให้หนวดกระดุกกระดิกเป็นประจำช่างแตกต่างจากลุงเพิ่มผู้ซึ่งชอบรักษาระยะห่างวางมาดขรึมเข้มงวดและชอบความสงบเรียบร้อยตามแบบคนรุ่นเก่าเสียงบ่นด่าทอของลุงเพิ่มสลับกับเสียงหัวเราะกวนๆของไอ้ต้นจึงดังแว่วออกมาจากบ้านแทบทุกวันใครจะไปคิดล่ะว่าการที่พ่อตาจอมโหดยอมให้ชายหนุ่มจอมกวนย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันเพื่อหวังให้ลูกสาวมีความสุขกลับเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามขนาดย่อมที่กำลังจะทำให้บ้านหลังนี้ไม่มีวันสงบสุขอีกต่อไปแสงแดดยามเช้าสาดส่องกระทบหลังคาบ้านไม้หลังใหญ่กิจวัตรประจำวันของครอบครัวนี้กลับเต็มไปด้วยเสียงเอะอะโวยวายตั้งแต่ไก่ยังไม่ทันโห่นับตั้งแต่ไอ้ต้นย้ายเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่พ่อหนุ่มลูกเขยจอมซ่ามักจะสารพัดวิธีมาแย่พ่อตาให้หัวเสียได้ทุกเช้าเย็นไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงลูกทุ่งเสียงหลงตอนลุงเพิ่มกำลังจิบกาแฟหรือแกล้งทำของหล่นเสียงดังตอนที่พ่อตากำลังพักผ่อนบนแคร่ไม้ไอ้ต้นทำราวกับว่าภารกิจหลักนอกจากการขายข้าวแกงแล้วคือการปั่นประสาทลุงเพิ่มเล่นๆนั่นเองแน่นอนว่าคนระดับลุงเพิ่มมีหรือจะยอมแพ้ปล่อยให้เด็กรุ่นลูกมาลูบคมฝ่ายเดียวชายวัยกลางคนผู้หวงลูกสาวมักจะตั้งรับ
และตอบโต้ด้วยอาวุธประจำกายนั่นก็คือมาดเข้มๆที่แฝงความดุดันเมื่อใดก็ตามที่ไอ้ต้นเริ่มล้ำเส้นลุงเพิ่มจะกดเสียงต่ำทุ้มตวาดลั่นบ้านพร้อมจ้องเขม็งทะลุแว่นตาในตาวาวโรดร้าวเสือจ้องเหยื่อแต่ที่เด็ดสุดคือการขยับหนวดเฟิ้มๆอันเป็นเอกลักษณ์ให้กระดุกกระดิกไปมาตามจังหวะอารมณ์โกรธข่มขวัญลูกเขยตัวแสบให้หงอและถอยร่นไปไอ้ต้นจึงต้องรีบกระโดดหลบหลังเสาแทบไม่ทันเมื่อเจอสายตาพิฆาตและหนวดมหาการของพ่อตาพิโรธความวุ่นวายที่เกิดขึ้นแทบจะทุกชั่วโมงเดือดร้อนถึงมะลิที่ต้องสวมวิญญาณกรรมการห้ามทับอยู่เป็นประจำหญิงสาวผู้เปรียบเสมือนน้ำเย็นชโลมใจต้องคอยไกล่เกลี่ยให้สองหนุ่มต่างวัยที่มีความดื้อรั้นสูงปรี๊ดสงบศึกกันชั่วคราวโดยเฉพาะเวลาที่ต้องล้อมวงทานข้าวหน้าทีวีมะลิจะจัดแจงตักข้าวตักแกงพร้อมส่งสายตาปรามสามีไม่ให้เริ่มจุดชนวนและหันไปยิ้มหวานอ้อนพ่อให้ลดความตึงเครียดลงบรรยากาศบนโต๊ะอาหารจึงดำเนินไปอย่างกระท่อนกระแท่นมีเพียงเสียงเคี้ยวข้าวสลับกับเสียงฮึดฮัดของลุงเพิ่มและรอยยิ้มกวนๆของไอ้ต้นถึงจะโดนดุโดนด่าอยู่เป็นประจำแต่วีรกรรมความซ่าของไอ้ต้นก็ไม่เคยแผ่วลงมันมักจะหาช่องทางแกล้งพ่อตาอยู่เสมอตั้งแต่เรื่องเล็กน้อยอย่างแอบเอารีโมทไปซ่อนแล้วแกล้งสลับช่องทีวีตอนลุงเพิ่มกำลังดูมวยคู่เอกอย่างเมามันทำเอาพ่อตาอารมณ์ค้างด่าลั่นบ้านไปจนถึงเรื่องที่ทำให้พ่อตาต้องกุมขมับอย่างหนักคือการที่ไอ้ต้นชอบพูดจาแซวเสียงดังเรื่องสาวแก่แม่ไม้ในหมู่บ้านที่ชอบมาซื้อกับข้าวแกล้งทำเป็นเชียร์ให้พ่อตามีรักใหม่แหมพ่อตาเราก็ไม่เบาป้าศรีแกมองตาเยิ้มเลยนะคำแซวเหล่านั้นทำเอาพ่อตาหน้าดำหน้าแดงโกรธจนหนวดกระดิกหยิบไม้กวาดไล่ตีลูกเขยรอบบ้านเป็นที่ขบขันไอ้ต้นยังคงสนุกสนานกับการได้แย่พ่อตาหน้าโหดโดยไม่รู้เลยว่าความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญกำลังจะมาเยือนจนกระทั่งบ่ายวันหนึ่งในขณะที่ต้นกำลังจะเอาของไปเก็บในห้องเก็บของสายตาของเขาก็ดันไปสะดุดเข้ากับเงาสะท้อนในกระจกหน้าต่างที่ทำให้เขาแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองบ่ายคล้อยของวันนั้นขณะที่ลมเย็นพัดผ่านใต้ถุนบ้านไม้อย่างเอื่อยเฉยไอ้ต้นแบกกล่องกระดาษเดินตรงไปยังห้องเก็บของในจังหวะที่เขากำลังจะเอื้อมมือไปบิดลูกบิดประตูสายตาอันแสนซุกซนก็ดันทะลุผ่านช่องหน้าต่างบานเกล็ดที่เปิดแง้มไว้และไปสะดุดเข้ากับเงาสะท้อนบนกระจกเงาบานใหญ่ภายในห้องภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าทำเอาไอ้ต้นเบิกตากว้างกล่องกระดาษเกือบจะร่วงหล่นพื้นเพราะสิ่งที่เขาเห็นคือลุงเพิ่มพ่อตาจอมโหดผู้มีหนวดดกดำทรงพลังกำลังใช้นิ้วชี้และนิ้วโป้งค่อยๆดึงหนวดอันเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวลอกปลืดออกมาระบายอากาศอย่างหน้าตาเฉยลุงเพิ่มถอนหายใจยาวเอามือพัดวีใบหน้าที่ไร้หนวดเคราก่อนจะหยิบหลอดกาวขึ้นมาบีบทาลงบนแผงหนวดปลอมนั้นแล้วจัดการแปะมันกลับเข้าไปที่เหนือริมฝีปากจัดทรงให้เป๊ะปังเหมือนเดิมวินาทีนั้นไอ้ต้นถึงกับต้องยกมือทั้งสองข้างขึ้นมาตะครุบอุดปากตัวเองไว้แน่นเพื่อกลั้นเสียงหัวเราะก๊ากที่แทบจะระเบิดออกมาร่างกายของเขาสั่นไปด้วยความขบขันความจริงที่ซ่อนเร้นมาเนิ่นนานได้กระจ่างชัดพ่อตาจอมโหดมาดนักเลงผู้ทำเอาหนุ่มๆทั้งหมู่บ้านขวัญผวาแท้จริงแล้วเป็นเพียงแค่คุณลุงแก่ๆหน้าตาใจดีดูมิตรสุดๆที่แท้ความน่าเกรงขามทั้งหมดทั้งมวลที่แผ่ซ่านออกมาก็ล้วนต้องพึ่งพาไอเทมลับอย่างหนวดปลอมติดกาวนี่เองไอ้ต้นแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเสือร้ายแห่งหมู่บ้านจะกลายเป็นแค่แมวเหมียวใจดีที่สวมหน้ากากเสือเอาไว้หลอกคนอื่นเท่านั้นเมื่อตั้งสติและกลืนเสียงหัวเราะก้อนใหญ่ลงคอไปได้จนหมดสิ้นไอ้ต้นก็ตัดสินใจรีบถอยทับออกจากบริเวณนั้นอย่างรวดเร็วและเงียบเชียบที่สุดเขาค่อยๆย่องปลายเท้าถอยหลังออกมาทีละก้าวราวกับตีนแมวเก็บงำความลับประเหมือนเป็นสมบัติล้ำค่าไว้ในใจอย่างมิดชิด
ไอ้ต้นรีบปรับสีหน้าให้กลับมาเป็นปกติแกล้งทำเป็นเดินผิวปากสบายอารมณ์ยกกล่องกระดาษเดินวนไปทางหน้าบ้านทำตัวเนียนสนิทประหนึ่งว่าไม่มีเหตุการณ์ตื่นเต้นใดๆเกิดขึ้นท่าทีภายนอกดูผ่อนคลายแต่ภายในใจนั้นกำลังเต้นโครมครามด้วยความตื่นเต้นยินดีได้ล่วงรู้จุดอ่อนสำคัญของผู้ปรับไม่กี่นาทีต่อมาเสียงบานประตูห้องก็เปิดออกลุงเพิ่มเดินก้าวเท้าอาดออกมาจากห้องและมาดขรึมตามปกติใบหน้าที่ประดับด้วยหนวดดกดำคลับเชิดขึ้นเล็กน้อยสายตาดุดันกวาดมองไปรอบๆบริเวณบ้านก่อนจะเดินไปนั่งบนแคร่ไม้ไผ่ตัวโปรดอย่างสง่าผ่าเผยโดยที่ไม่ระแคะระคายหรือรู้ตัวเลยแม้แต่นิดเดียวว่าบัดนี้เกราะป้องกันตัวอันแข็งแกร่งที่สุดของเขาได้ถูกไอ้ลูกเขยตัวแสบมองทะลุปรุโปร่งจนขาดวิ่นไปเสียไม่มีชิ้นดีลุงเพิ่มยังคงคิดว่าตัวเองคือผู้กุมอำนาจสูงสุดในบ้านหลังนี้ห่างออกไปไม่ไกลบริเวณพุ่มไม้หลังบ้านรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ผุดขึ้นบนมุมปากของลูกเขยตัวแสบเมื่อไพ่ตายใบสำคัญที่สุดก็ตกมาอยู่ในมือของเขาและงานนี้ต้องมีการเอาคืนอย่างสาสมเช้าวันถัดมาปฏิบัติการป่วนประสาทขั้นสุดยอดของลูกเขยตัวแสบก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการไอ้ต้นจัดการเดินไปที่ร้านโชห่วยลงทุนเหมาซื้อกาวตราช้างกาวน้ำและกาวลาเท็กซ์สารพัดยี่ห้อมานำมาจัดวางเรียงรายเป็นระเบียบอยู่บนโต๊ะกินข้าวกลางบ้านประหนึ่งเป็นสินค้าจัดแสดงเมื่อไอ้ต้นเหลือบไปเห็นลุงเพิ่มกำลังเดินล้วงกระเป๋าทำหน้าขรึมหนวดเฟิร์มเข้ามาใกล้บริเวณโต๊ะอาหารไอ้ต้นก็แกล้งทำเป็นนั่งเท้าคางถอนหายใจเฮือกใหญ่พร้อมกับบ่นลอยๆด้วยเสียงดังฟังชัดว่าเฮ้ยช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรกาวตราช้างที่ตลาดมันขาดตลาดบ่อยซะเหลือเกินสงสัยจริงๆเลยว่าแถวนี้มีใครหนอที่ต้องใช้กาวติดอะไรอยู่ทุกวี่ทุกวันสิ้นประโยคเด็ดที่แทงทะลุกลางใจลุงเพิ่มที่กำลังก้าวขาเดินอย่างสง่าผ่าเผยถึงกับชะงักกึกอยู่กับที่ร่างกายสะดุ้งโหยงสุดตัวราวกับถูกผีหลอกกลางแดดใบหน้าที่เคยดุดันแดงก่ำด้วยความน่าเกรงขามบัดนี้ถอดสีจนซีดเผือดราวกับไก่ต้มเม็ดเหงื่อการผุดพรายขึ้นเต็มหน้าผากย้อยลงมาตามไรผมชายสูงวัยพยายามสูดลมหายใจเข้าลึกๆเพื่อระงับความตื่นตระหนกที่ปะทุขึ้นในอกกระแอมในลำคอเสียงดังเพื่อกลบเกลื่อนความประหม่าแล้วรีบหมุนตัวเดินหนีกลับเข้าห้องนอนไปอย่างรวดเร็วผิดวิสัยโดยไม่กล้าแม้แต่จะหันกลับมาสบตาไอ้ลูกเขยที่กำลังนั่งอมยิ้มกลั้นขำอยู่บนเก้าอี้เมื่อเห็นว่าไพ่ตายในมือทรงอานุภาพมากขนาดไหนไอ้ต้นก็ยิ่งได้ใจปฏิบัติการแกล้งพ่อตายังคงทวีความรุนแรงและหนักข้อขึ้นเรื่อยๆไอ้ต้นเริ่มใช้สิทธิ์ของการเป็นผู้กุมความลับระดับชาติร้องขอให้พ่อตาทำนู่นทำนี่ให้สารพัดอย่างแลกเปลี่ยนกับข้อเสนอที่ว่าเขาจะไม่เผลอพูดอะไรแปลกๆหรือเผลอหลุดปากเรื่องกาวออกไปให้ใครได้ยินไม่ว่าจะเป็นการใช้ให้พ่อตาผู้ยิ่งใหญ่ไปหยิบน้ำเย็นๆมาให้ดื่มหรือแม้กระทั่งแกล้งบ่นปวดเมื่อยแล้วใช้ให้ลุงเพิ่มช่วยบีบนวดไหล่ไอ้ต้นก็ทำหน้าตาเฉยเมยนั่งกระดิกเท้าสบายใจเฉิบราวกับเป็นคุณชายของบ้านฝ่ายลุงเพิ่มผู้ยิ่งใหญ่ในบ้านหลังนี้กลับต้องตกอยู่ในสภาวะจำยอมอย่างสิ้นสภาพเขาต้องฝืนใจกัดฟันทำตามคำสั่งของลูกเขยตัวแสบอย่างเสียมิได้ภาพที่ไม่เคยคิดจะได้เห็นก็ได้เห็นทั้งลุงเพิ่มยืนหน้ามุ้ยชงกาแฟร้อนๆมาเสิร์ฟให้ไอ้ต้นแถมยังต้องมายืนหลังผดหลังแข็งช่วยล้างจานชามในอ่างอย่างขมักเขม้นความเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือนี้ทำเอามะลิที่เฝ้ามองดูเหตุการณ์อยู่ประหลาดใจหญิงสาวแอบงงงวยและสับสนว่าเกิดอะไรขึ้นกับพ่อตาหน้าโหดที่จู่ๆก็ดูโอนอ่อนผ่อนตามยอมก้มหัวให้กับสามีจอมซ่าของเธออย่างผิดวิสัยยามเย็นคล้อยลงจนดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าลมเย็นเยือกพัดโชยมาเอื้อยๆหอบเอาความเงียบสงบและกลิ่นฉุนกึกของเหล้าขาวตลบอบอวนไปทั่วบริเวณลานหน้าบ้านไอ
อ้ต้นเพิ่งกลับจากการช่วยมะลิเก็บของที่ตลาดนัดชุมชนทว่าเมื่อสองเท้าก้าวพ้นรั้วบ้านเข้ามาสายตาของเขากลับต้องไปหยุดชะงักอยู่กับภาพที่แสนจะผิดหูผิดตาบนแคร่ไม้ไผ่ตัวเก่าใต้ร่มมะม่วงใหญ่ที่คุ้นเคยลุงเพิ่มพ่อตาจอมโหดกำลังนั่งจับขวดเหล้าขาวรินใส่จอกเล็กๆเข้าปากเพียวๆอยู่เพียงลำพังท่ามกลางแสงไฟสลัวบรรยากาศรอบตัวชายสูงวัยนั้นช่างดูโดดเดี่ยวและอ้างว้างอย่างประหลาดราวกับมีเมฆหมอกแห่งความหม่นหมองปกคลุมอยู่รอบกายใบหน้าที่เคยเฉิดขึ้นอย่างยิงทะนงและดุดันอยู่ตลอดเวลาบัดนี้กลับก้มต่ำลงอย่างคนหมดอาลัยตายอยากแววตาที่เคยวาวโรจน์จ้องจับผิดลูกเขยอย่างเอาเป็นเอาตายตอนนี้ดูเหม่อลอยและเศร้าซึมจนสังเกตได้ชัดเจนไร้ซึ่งร่องรอยของความเกรี้ยวกราดไร้ซึ่งมาดขรึมขี้เก๊กอย่างที่เคยแสดงออกเป็นประจำทุกวันหนวดเฟิร์มที่เคยกระดุกกระดิกอย่างทรงพลังเวลาโมโหตอนนี้กลับตกลู่ลงตามแรงโน้มถ่วงราวกับไร้ชีวิตชีวาภาพตรงหน้าทำเอาไอ้ต้นรู้สึกแปลกใจจนต้องหรี่ตามองให้แน่ชัดเพราะนี่ไม่ใช่ลุงเพิ่มคนเดิมที่เขารู้จักไม่ใช่พ่อตาจอมโหดที่พร้อมจะหยิบไม้กวาดไล่ฟาดเขาทุกเมื่อที่ทำตัวกวนประสาทด้วยสัญชาตญาณความซ่าที่ฝังอยู่ในสายเลือดไอ้ต้นกะจะเดินเข้าไปแกล้งป่วนบรรยากาศสักหน่อยเขาวางแผนในหัวเสร็จสับว่าจะย่องเข้าไปแย่งจอกเหล้าขาวในมือพ่อตามาซดรวดเดียวหมดแก้วเพื่อกวนประสาทและเรียกร้องความสนใจเหมือนอย่างที่เคยทำมาตลอดหลายวันที่ผ่านมาแต่ทว่าในวินาทีที่เขาก้าวเท้าเข้าไปใกล้จนห่างกันแค่คืบลุงเพิ่มกลับเงยหน้าขึ้นมาสบตาพอไอ้ต้นได้เห็นสายตาของพ่อตาอย่างถนัดเขากลับชะงักกึกอยู่กับที่ราวกับถูกแช่แข็งสายตาคู่นั้นไม่ได้มีความโกรธเคืองไม่ได้มีความรำคาญใจแต่กลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความอ่อนแอที่ซ่อนเร้นอยู่ลึกๆเมื่อเห็นดังนั้นความคึกคะนองของไอ้ต้นก็มาลายหายไปจนสิ้นเขาค่อยๆทิ้งตัวลงนั่งบนแคร่ไม้ไผ่ข้างๆพ่อตาอย่างเงียบเชียบที่สุดผิดคาดที่ครั้งนี้ลุงเพิ่มไม่ด่าทอไม่เอ่ยปากไล่ตะเพิดให้ไปพ้นหน้าและไม่แม้แต่จะหันมามองขวางใส่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาชายสูงวัยเพียงแค่นั่งนิ่งๆมองทอดสายตาออกไปในความมืดปล่อยให้ความเงียบเข้าครอบงำพื้นที่ระหว่างคนสองคนเป็นความเงียบที่ดังที่สุดเท่าที่ไอ้ต้นเคยสัมผัสมาทั้งคู่ต่างตกอยู่ในภวังค์จนได้ยินเพียงเสียงถอนหายใจยาวของลุงเพิ่มความเงียบงันที่โรยตัวอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ถูกทำลายลงด้วยน้ำเสียงแหบพร่าแต่เจือความเหนื่อยล้าของชายสูงวัยกินเป็นเพื่อนหน่อยสิวะประโยคสั้นๆห้วนๆที่หลุดรอดออกมาจากริมฝีปากใต้หนวดเฟิร์มของลุงเพิ่มทำเอาไอ้ต้นที่กำลังนั่งตัวเกรงถึงกับประหลาดใจสิ้นเสียงร้องขอที่ไม่เคยคิดว่าจะได้ยินจากปากพ่อตาจอมโหดไอ้ต้นก็ไม่รอช้ารีบเอื้อมมือไปรับแก้วเปล่าใบเล็กที่ถูกเลื่อนมาตรงหน้าเขาเทเหล้าขาวกลิ่นฉุนกึกสีใสแจ๋วลงไปจนเกือบปริ่มขอบแก้วก่อนจะยกมันขึ้นมาและชนแก้วเบาๆกับจอกเหล้าของลุงเพิ่มการชนแก้วครั้งนี้ไม่ได้มีความกวนประสาทยียวนเหมือนทุกทีแต่กลับเต็มเปี่ยมไปด้วยความจริงจังอย่างที่ลูกผู้ชายสองคนพึงมีให้กันในยามที่ต้องการใครสักคนรับฟังในขณะเดียวกันนั้นเองบริเวณหน้าต่างไม้หลังม่านลูกไม้สีขาวสะอาดภายในตัวบ้านมะลิที่เพิ่งจัดการเก็บล้างถ้วยชามในครัวเสร็จแอบมองลอดช่องว่างออกมาด้วยความเป็นห่วงหญิงสาวกะจะเดินออกมาห้ามทับเพราะกลัวว่าสองหนุ่มต่างวัยจะเปิดศึกกลางดึกเหมือนอย่างเคยแต่ภาพที่ปรากฏแก่สายตากลับทำเอาเธอถึงกับตะลึงงันต้องยกมือขึ้นมาขยี้ตารัวๆมะลิแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเลยว่าพ่อบังเกิดเกล้าจอมขี้เก๊กกับสามีตัวแสบจอมซ่ากำลังนั่งดื่มเหล้าขาวด้วยกันอย่างสงบเสงี่ยมบนแคร่ตัวเดียวกันไร้ซึ่งเสียงด่าทอไร้ซึ่งการปะทะคารมอบอวลไปด้วยมิตรภาพที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นท่ามกลางความมืดของยามราตรีเวลาล่วงเลยไปทีละน้อยจอกแล้วจอกเหล้าถูกกระดกเข้าปากช้าๆเมื่อฤทธิ์แอลกอฮอล์เริ่มทำหน้าที่สูบฉีดพลุ่งพล่านไปตามกระแสเลือด
ทลายกำแพงแห่งความตึงเครียดและอคติที่มีต่อกันจนหมดสิ้นลุงเพิ่มก็วางจอกเหล้าลงบนแคร่ไม้ไผ่ชายสูงวัยทอดสายตามองข้ามความมืดไปยังทุ่งนาเบื้องหน้าก่อนจะเปิดฉากบทสนทนาที่ค้างคาใจมาเนิ่นนานด้วยน้ำเสียงราบเรียบและนิ่งงันผิดกับท่าทีเกรี้ยวกราดในยามปกติไอ้ต้นกูถามมึงจริงๆเถอะวะมึงรักอะไรในตัวลูกสาวกูหนักหนาถึงได้ยอมหน้าด้านหน้าทนให้กูด่ากูว่าอยู่ได้ทุกวี่ทุกวันแบบนี้คำถามที่พุ่งตรงทำเอาลูกเขยที่ถูกถามถึงกับนิ่งอึ้งไปชั่วขณะไอ้ต้นค่อยๆวางแก้วในมือลงช้าๆรอยยิ้มบางๆที่หาดูได้ยากปรากฏขึ้นบนมุมปากของลูกเขยจอมกวนแววตาที่เคยขี้เล่นแปลเปลี่ยนเป็นความอ่อนโยนและลึกซึ้งเมื่อนึกถึงใบหน้าของผู้หญิงที่ตนรักเขาตอบกลับพ่อตาด้วยน้ำเสียงหนักแน่นและจริงใจที่สุดในชีวิตมะลิเป็นผู้หญิงที่แสนดีครับพ่อเธอทั้งน่ารักอ่อนโยนและมีความอดทนสูงมากอดทนทั้งความงี่เง่าของผมและก็รักพ่อมากจนยอมรับในสิ่งที่พ่อเป็นผมถึงตกหลุมรักเธอจนหมดหัวใจและผมขอให้คำมั่นสัญญาต่อหน้าพ่อตรงนี้เลยนะครับว่าผมจะขอใช้ทั้งชีวิตที่เหลืออยู่ปกป้องดูแลและทำให้ลูกสาวของพ่อมีความสุขที่สุดจะไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมารังแกเธอได้เด็ดขาดบรรยากาศเริ่มผ่อนคลายและซึ้งกินใจแต่ด้วยสัญชาตญาณความกวนไอ้ต้นก็อดไม่ได้ที่จะโยนคำถามที่อันตรายที่สุดกลับกลางวงเล่าเมื่อบรรยากาศแห่งความจริงใจเริ่มก่อตัวขึ้นท่ามกลางวงเล่าเล็กๆใต้แสงจันทร์ความอบอุ่นที่แผ่ซ่านเข้ามาทำให้ลูกเขยตัวแสบอย่างไอ้ต้นรู้สึกผ่อนคลายและย่ามใจแอลกอฮอล์ที่สูบฉีดอยู่ในเลือดบวกกับสัญชาตญาณความกวนประสาททำให้เขาหลงลืมความระมัดระวังตัวไอ้ต้นมองใบหน้าที่เริ่มแดงเรื่อของพ่อตารวบรวมความกล้าแล้วตัดสินใจโยนระเบิดลูกใหญ่ลงไปกลางวงสนทนาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยพ่อถามผมแล้วคราวนี้ผมขอเป็นฝ่ายถามพ่อบ้างดิเอาแบบลูกผู้ชายคุยกันตรงๆเลยนะทำไมพ่อต้องใส่หนวดปลอมด้วยวะคำถามที่เปรียบเสมือนมีดแหลมคมพุ่งตรงออกไปจากปากของไอ้ต้นอย่างไม่อ้อมขอมราวกับสวิตช์ไฟที่ถูกสับลงอย่างกระทันหันทุกสรรพสิ่งรอบตัวคล้ายจะหยุดนิ่งไม่ชั่วพริบตามือหนาที่เต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่นของลุงเพิ่มซึ่งกำลังออกแรงยกแก้วเหล้าขาวขึ้นหมายจะส่งเข้าปากก็ต้องชะงักค้างเต่งอยู่กลางอากาศราวกับถูกมนต์สะกดร่างกายของชายสูงวัยแข็งทื่อไปชั่วขณะดวงตาที่เคยมองเหม่อในความมืดเบิกกว้างขึ้นเล็กน้อยก่อนที่พายุอารมณ์จะพัดผ่านเข้ามาลุงเพิ่มกำแก้วเหล้าในมือแน่นจนเส้นเลือดปูดแล้วกระแทกแก้วใบนั้นลงอย่างแรงจนเกิดเสียงดังตึ้งสนั่นหวั่นไหวหยดเหล้ากระชอกออกจากแก้วกระเซ็นเปื้อนลงบนแผ่นไม้ทิ้งรอยคราบเหล้าเอาไว้ประหนึ่งความรู้สึกที่ถูกสาดกระเซ็นบรรยากาศรอบตัวกลายเป็นความเย็นยะเยือกขึ้นมาจับขั้วหัวใจสายลมที่พัดเย็นสบายกลับกลายเป็นลมหนาวที่กรีดลึกถึงกระดูกเสียงจิ้งเหลกเรไรเงียบลงไปดื้อๆไอ้ต้นที่เพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองได้ก้าวล่วงล้ำเส้นแบ่งที่อันตรายที่สุดเข้าเสียแล้วเริ่มหน้าถอดสีรอยยิ้มกวนหุบลงฉับพลันเม็ดเหงื่อเย็นผุดซึมขึ้นมาตามไรผมเขาลอบกลืนน้ำลายลงคอนึกด่าทอตัวเองอยู่ในใจเป็นพันๆครั้งว่าไอ้ต้นเอ้ยแกนี่มันปากพล่อยเล่นไม่รู้ร่ำรู้เวลาเอาเสียเลยทว่าสิ่งที่ผิดคาดที่สุดคือลุงเพิ่มกลับไม่ได้แผดเสียงตวาดลั่นบ้านหรือลุกขึ้นมากระชากคอเสื้อลูกเขยจอมสอดรู้สอดเห็นอย่างที่ไอ้ต้นจินตนาการไว้ชายวัยกลางคนเพียงก้มหน้ามองมือทั้งสองของตัวเองที่วางนิ่งอยู่บนตักไหล่ที่เคยตั้งตรงห่อตกลงเล็กน้อยลุงเพิ่มค่อยๆ ยกมือข้างหนึ่งขึ้นลูบคลำไปที่เส้นหนวดปลอมเหนือริมฝีปากของตนเองอย่างเชื่องช้าสัมผัสถึงความสากด้านของขนเทียมที่เขาใช้เป็นเกราะกำบังมาตลอดหลายสิบปีชายสูงวัยไม่ยอมปริปากพูดจาใดๆออกมาเลยแม้แต่ครึ่งคำปล่อยให้ความเงียบสงัดเข้าครอบงำพื้นที่ทุกตารางนิ้วปล่อยให้เวลาเดินหน้าไปอย่างอึดอัดจนแทบขาดใจ
เวลาผ่านไปเหมือนเนิ่นนานก่อนที่ชายสูงวัยจะถอนหายใจเฮือกใหญ่และเริ่มขยับริมฝีปากเพื่อเปิดเผยความลับที่ถูกปิดตายมานับ10 ปีความเงียบงันที่แสนอึดอัดถูกทำลายลงอย่างเชื่องช้าลุงเพิ่มค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาแววตาที่เคยดุดันเกรี้ยวกราดบัดนี้แปรเปลี่ยนเป็นความรวดร้าวและโหยหาน้ำเสียงแหบพร่าเริ่มเล่าย้อนวันเวลาหลุดลอยกลับไปสู่อดีตที่ฝังลึกอยู่ในหัวใจสมัยที่มะลิยังเป็นเพียงเด็กหญิงตัวน้อยที่เพิ่งเริ่มสวมใส่กระโปรงนักเรียนประถมครอบครัวเล็กๆของพวกเขาเคยเปี่ยมล้นไปด้วยเสียงหัวเราะแต่โชคชะตากลับเล่นตลกอย่างโหดร้ายเมื่อภรรยาสุดที่รักแม่ของมะลิด่วนจากไปอย่างกระทันหันด้วยโรคร้ายที่พรากเอาลมหายใจไปโดยไม่มีวันหวนกลับทิ้งให้สองพ่อลูกต้องเผชิญกับโลกกว้างที่แสนอ้างว้างเพียงลำพังการสูญเสียเสาหลักทางจิตใจครั้งนั้นเปรียบเสมือนพายุที่ทำลายความสุขทั้งหมดที่เคยมีมาให้พังทลายลงลุงเพิ่มในวัยหนุ่มเวลานั้นเป็นเพียงผู้ชายหน้าตาใจดีไม่เคยมีปากเสียงหรือดุด่าว่ากล่าวใครแม้แต่ครั้งเดียวรอยยิ้มของเขาคือสิ่งที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกอบอุ่นแต่เมื่อความตายพรากภรรยาไปเขาต้องกลายมาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่รับบทบาททั้งพ่อและแม่ในเวลาเดียวกันลุงเพิ่มทำงานหนักอาบเหงื่อต่างน้ำทำทุกวิถีทางเพื่อดูแลประคับประคองให้เติบโตขึ้นมาอย่างดีที่สุดเขาเฝ้าทนุถนอมลูกสาวตัวน้อยประดุจไข่ในหินมอบความรักให้หมดหัวใจเพื่อทดแทนส่วนที่ขาดหายไปในชีวิตของเธอแต่ทว่าสังคมของเด็กๆในวัยประถมนั้นบางครั้งก็แฝงความโหดร้ายเอาไว้บ้างมะลิมักจะถูกเพื่อนที่โรงเรียนจับกลุ่มล้อเลียนและกลั่นแกล้งสารพัดเพียงเพราะเธอเป็นเด็กกำพร้าที่ไม่มีแม่คอยเดินจูงมือมาส่งที่โรงเรียนเหมือนกับเด็กคนอื่นๆพวกเด็กเกเรมักจะผลักตกชิงช้าแย่งขนมและตะโกนล้อด้วยถ้อยคำตอกย้ำความสูญเสียว่าเธอเป็นลูกไม่มีแม่ไม่มีใครคอยปกป้องคุ้มครองเมื่อถูกรังแกคำพูดเหล่านั้นสร้างบาดแผลชะกันในจิตใจของเด็กหญิงตัวน้อยที่เพิ่งสูญเสียมารดาไปอย่างกระทันหันและไม่ทันได้ตั้งตัวทุกๆเย็นหลังเลิกเรียนภาพที่บาดตาบาดใจลุงเพิ่มที่สุดคือการเห็นเด็กหญิงมะลิต้องเดินกลับบ้านมาพร้อมกับคราบน้ำตาที่อาบแก้มและเสียงสะอึกสะอื้นจนตัวโยนมะลิจะวิ่งเข้ามากอดเอวพ่อแน่นแล้วซุกใบหน้าที่เปื้อนน้ำตาร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่กับอกของลุงเพิ่มทุกวันเล่าเรื่องราวความเจ็บปวดที่ถูกเพื่อนรังแกให้พ่อฟังเสียงร้องไห้ของลูกสาวเปรียบเสมือนเข็มที่ทิ่มแทงทะลุขั้วหัวใจสร้างความปวดร้าวและทรมานให้ลุงเพิ่มอย่างแสนสาหัสเขาโกรธตัวเองที่อ่อนแอเป็นเพียงผู้ชายหน้าตาใจดีที่ไม่มีอำนาจปกป้องลูกสาวได้เลยเมื่อน้ำตาของลูกคือสิ่งที่บาดใจที่สุดพ่อผู้โอบอ้อมอารีจึงต้องคิดวิธีลุกขึ้นสู้แม้จะต้องแลกกับการเปลี่ยนตัวตนไปตลอดกาลเพื่อหยุดยั้งการกลั่นแกล้งและเช็ดคราบน้ำตาของลูกสาวให้หมดไปลุงเพิ่มจึงตัดสินใจอย่างเด็ดขาดที่จะปฏิวัติภาพลักษณ์ของตัวเองใหม่ชายผู้เคยมีใบหน้าเกลี้ยงเกลาและรอยยิ้มใจดีเดินทางเข้าไปในตลาดเพื่อหาซื้อหนวดปลอมที่มีขนาดใหญ่หนาเตอะและดูดุที่สุดเท่าที่จะหาได้นำมาติดกาวแปะทับลงบนริมฝีปากของตนเองอย่างแน่นหนาเป็นการสวมหน้ากากใบใหม่ที่พลิกโฉมจากลุงใจดีกลายเป็นชายวัยกลางคนหน้าตาดุดันหนวดปลอมเส้นดกดำนี้กลายเป็นเครื่องมือชั้นยอดที่เขาเลือกใช้เพื่อสร้างเกราะป้องกันให้กับดวงใจของเขานอกจากรูปลักษณ์ภายนอกที่เปลี่ยนไปแล้วลุงเพิ่มยังต้องฝืนใจปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและอุปนิสัยของตนเองใหม่เขาเริ่มทำตัวเกรี้ยวกราดเสียงดังวางมาดนักเลงหัวไม้แกล้งทำหน้าขึงขังตวาดใส่ทุกคนที่พยายามจะเดินขยับเข้ามาใกล้บริเวณที่มะลินั่งอยู่เขาจงใจแผดเสียงดังเพื่อประกาศศักดาให้ทุกคนได้รับรู้ว่าพ่อบังเกิดเกล้าของมะลิคนนี้เป็นคนเอาจริงเอาเรื่องและมีความน่ากลัวมากแค่ไหนหากใครกล้าแตะต้องลูกสาวของเขาแม้แต่ปลายเล็บ
มันผู้นั้นจะต้องเจอกับความเกรี้ยวกราดขั้นสุดยอดของพ่อตาหนวดคนนี้และผลลัพธ์ที่ได้ก็ช่างคุ้มค่านับตั้งแต่วันที่ลุงเพิ่มสวมบทบาทคุณพ่อจอมโหดพร้อมหนวดพิฆาตก็ไม่มีเด็กเกเรหรือใครกล้าเดินเข้ามารังแกล้อเลียนหรือสร้างบาดแผลในจิตใจให้กับเด็กหญิงมะลิอีกเลยทุกคนต่างขยาดกลัวในความดุดันและท่าทีเอาเรื่องของเขาภาพจำของลุงเพิ่มผู้มีหนวดเฟิร์มหน้าตาดุดันและพร้อมจะมีเรื่องกับทุกคนที่ขวางหน้าจึงถูกเล่าขานปากต่อปากจนกลายเป็นตำนานอันศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านที่ไม่มีใครกล้าลบหลู่แม้เวลาจะล่วงเลยจนมะลิโตเป็นสาวลุงเพิ่มก็ยังคงรักษาสถานะลุงหนวดจอมโหดเอาไว้อย่างเหนียวแน่นเพื่อกันท่าหนุ่มๆที่มาจีบลูกไอ้ต้นนั่งฟังเรื่องราวทั้งหมดด้วยอาการเบิกตากว้างและอ้าปากค้างความรู้สึกผิดระลอกใหญ่โถมกระหน่ำซัดเข้ามาในใจราวกับคลื่นยักษ์เขาเพิ่งจะได้ตาสว่างและเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าแท้จริงแล้วความหวงลูกสาวแบบสุดโต่งและความดุร้ายที่เขาเคยเห็นและมักจะหยิบยกขึ้นมาแกล้งพ่อตาอยู่เป็นประจำนั้นมันไม่ใช่ความงี่เง่าหรือความเจ้ากี้เจ้าการเลยแต่มันเป็นเพียงความรักอันบริสุทธิ์ของคนเป็นพ่อที่ยอมเสียสละตัวตนยอมถูกมองเป็นคนดุร้ายก้าวร้าวเพียงเพื่อต้องการห่มคลุมปกป้องลูกสาวสุดที่รักเอาไว้ภายใต้หนวดเส้นเล็กๆเหล่านี้เท่านั้นขณะที่สองหนุ่มต่างวัยกำลังจมดิ่งอยู่ในห้วงความรู้สึกที่ลึกซึ้งไอ้ต้นค่อยๆเอื้อมมือออกไปหมายจะตบไหล่ปลอบใจพ่อตาที่กำลังน้ำตาคลอเบ้าแต่ว่าในจังหวะนั้นเองเงาดำทะมึนของใครบางคนก็ทาบทับลงมาบดบังแสงจันทร์กลางวงเหล้าขาวพร้อมกับเสียงหวานๆที่คุ้นหูแต่กลับทำให้เส้นขนบนกายของชายทั้งสองลุกสู้สะดุ้งสุดตัวแทบจะตกจากแคร่ไม้ไผ่เงาดำที่ทาบทับลงมานั้นไม่ใช่ใครที่ไหนภรรยาคนสวยของไอ้ต้นนั่นเองเธอเดินยิ้มหวานถือจานใส่ถั่วทอดหอมกรุ่นเข้ามาวางแหมะบนแคร่ไม้ไผ่เพื่อเป็นกับแกล้มให้กับวงเล่าทันทีที่เห็นหน้าภรรยาไอ้ต้นก็รีบทำตาโตและขยิบตาส่งซิกให้ลุงเพิ่มอย่างเอาเป็นเอาตายเป็นสัญญาณเตือนให้หยุดพูดเรื่องในอดีตลงเดี๋ยวนี้เพราะความลับระดับชาติเรื่องหนวดปลอมจะแตกลงดังโพละไอ้ต้นพยายามปั้นหน้าให้เป็นปกติที่สุดแต่ทว่าท่าทีเลิกลักของสามีและอาการนิ่งเงียบของพ่อก็ไม่สามารถหลอกสายตามะลิได้หญิงสาวยืนมองหน้าชายหนุ่มทั้งสองคนสลับกันไปมาแล้วเอื้อนเอ่ยประโยคที่ทำเอาวงเล่าแทบช็อกโธ่พ่อกับพี่ต้นไม่ต้องมาทำหน้าเลิกลากปิดบังอะไรหนูหรอกจ้ะหนูรู้ความลับนี้มาตั้งนานแล้วแหละว่าหนวดบนหน้าพ่อน่ะมันคือหนวดปลอมก็แหมพ่อเล่นทากาวเยิ้มซะขนาดนั้นแถมบางวันหนวดก็เบี้ยวซ้ายทีขวาทีใครเห็นก็ต้องดูออกกันทั้งนั้นแหละจ้ะสิ้นคำเฉลยของหญิงสาวทั้งลุงเพิ่มจอมโหดและไอ้ต้นถึงกับอ้าปากค้างนั่งเหวอรับประทานไปตามๆกันลุงเพิ่มถึงกับคลำหนวดของตัวเองโดยอัตโนมัติมะลิเห็นท่าทีตลกของทั้งสองก็หัวเราะคิกคักก่อนจะเดินเข้าไปสวมกอดพ่อจากด้านหลังและบอกต่อด้วยน้ำเสียงตื้นตันใจว่าที่หนูไม่เคยทักท้วงก็เพราะหนูรู้ว่าพ่อทำไปเพื่ออะไรพ่อต้องยอมทิ้งตัวตนที่แสนดีมาสวมบทบาทลุงดุก็เพื่อปกป้องหนูอยากบอกให้พ่อรู้ไว้ว่าหนูรักพ่อที่สุดในโลกก็เพราะความพยายามที่แสนน่ารักของพ่อนี่แหละจ้ะหยดน้ำตาไหลรินอาบสองแก้มของชายสูงวัยความลับที่แบกมาอย่างยาวนานได้พังทลายลงจนหมดสิ้นแปลเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะลั่นอย่างมีความสุขของคนทั้งสามที่ดังก้องไปทั่วลานหน้าบ้านไอ้ต้นมองภาพสองพ่อลูกด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นเขาค่อยๆเอื้อมมือไปจับมือของมะลิมากุมไว้แน่นก่อนจะหันไปสบตากับลุงเพิ่มและให้คำมั่นสัญญาอย่างหนักแน่นที่สุดว่านับจากวินาทีนี้เขาจะขอรับไม้ต่อดูแลปกป้องมะลิให้ดีที่สุดจะไม่ยอมน้อยหน้าไปกว่าความรักที่พ่อตาเคยมีให้เธอมาตลอดอย่างแน่นอนบรรยากาศแห่งความรักอบอวลไปทั่วแต่ก่อนที่ค่ำคืนนี้จะจบลงไอ้ต้นก็อดไม่ได้ที่จะทิ้งท้ายด้วยความกวนประสาท
เขารีบยกมือขึ้นห้ามตอนที่ลุงเพิ่มทำท่าจะดึงหนวดปลอมออกพร้อมกับขอร้องแกมบังคับให้พ่อตายังคงติดหนวดปลอมต่อไปเพราะถ้าหากบ้านหลังนี้ขาดลุงเพิ่มหนวดจอมโหดที่คอยปะทะฝีปากและวิ่งไล่ตีไอ้ต้นลูกเขยซ่าชีวิตในครอบครัวแห่งนี้ก็คงจะหมดสีสันนิทานเรื่องนี้จึงจบลงด้วยภาพของครอบครัวแสนอบอุ่นที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะรอยยิ้มและความรักที่เบ่งบานอย่างสมบูรณ์แบบนิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าบางครั้งความรักก็ถูกแสดงออกในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงเปลือกนอกที่ดูแข็งกร้าวอาจเป็นเพียงเกราะป้องกันที่สร้างขึ้นมาจากความห่วงใยอันแสนบริสุทธิ์การเปิดใจคุยกันจึงเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ครอบครัวเข้าใจกันมากขึ้นขอบคุณที่รับฟังนิทานเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ